รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องบอกว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับไม่มีบทบัญญัติมาตราไหนเลยที่ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองถ้าเป็นอันที่จะต้องถึงขั้นประหารทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายพรรคฝ่ายค้านระดับหนึ่งเนี่ยมันกระทบกับไม่ใช่แค่พรรคผมนะมันกระทบกับระบบประชาธิปไตยทั้งหมดถูกไหมนับถอยหลังชะตากรรมพรรคก้าวไกลสู่วันยุบพรรคซึ่งใกล้เข้ามาทุกขณะคาดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะลงดาบ2ไม่น่าจะเกิน 1-2 เดือนเป็นอย่างน้อยล่าสุดพรรคก้าวไกลได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคกล่าวย้ำว่าไม่มีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคให้นายชัยธวัฒน์รั้งตำแหน่งต่อไปโดยนายชัยธวัฒน์ยังกล่าวถึงสถานการณ์ของพรรคในตอนนี้ว่ายังมีขวัญและกำลังใจดีอยู่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตราบใดที่รากฐานพร้อมระบบการทำงานของพรรคมีคุณภาพก็พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์เมื่อถามว่าคดีครั้งนี้คำวินิจฉัยซอกกร่อนบ่อนทำลายถูกมองเป็นสารตั้งต้นไปสู่การยุบพรรคนายชัยธวัฒน์มองคำร้องครั้งนี้ว่าแตกต่างจากคดีที่ผ่านมาทั้งรายละเอียดและแนวทางการต่อสู้ส่วนที่คำร้องครั้งนี้รวมพฤติการของ 44 สสต้นขอดูรายละเอียดก่อนเพราะมีค่อนข้างเยอะยังไม่ได้ดูทั้งหมดและน่าจะมีหลายร้อยหน้าส่วนคำพูดที่ว่ายิ่งยุบยิ่งเกิดจะเป็นโอกาสไปสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยหรือไม่นายชัยธวัฒน์มองว่าการเติบโตของพรรคก้าวไกลพวกเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยุบหรือไม่ยุบพรรคแต่ขึ้นอยู่กับแนวทางการทำงานและนโยบายการตอบโจทย์ประชาชนได้หรือไม่นี่คือเรื่องหลักเราคงไม่หวังให้ตัวเองถูกยุบพรรคเพื่อให้พรรคเติบโตขึ้นเชื่อมั่นว่าถ้าพรรคฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้เราก็จะเติบโตและเข้มแข็งเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องบอกว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับไม่มีบทบัญญัติมาตราไหนเลยที่ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองต่างจากรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้บางฉบับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ยิ่งเป็นประเด็นสำคัญว่าเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคไว้แต่ว่าอำนาจในการยุบพรรคการเมืองเนี่ยไปปรากฏนะครับอยู่ในพรบพรรคการเมืองซึ่งเป็นกฎหมายลำดับรองกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเรายิ่งเห็นว่านะครับอย่างที่คุณพิธาได้พูดเอาไว้ว่านะครับรัฐธรรมนูญให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแค่สั่งให้ยุติการกระทำที่ศาลเห็นว่าเป็นการล้มล้างการปกครองให้ยุติการกระทำแค่นั้นเลยด้านนายพิธากล่าวถึงประเด็นที่มีคนมองคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายนั้นเป็นสารตั้งต้นในการยุบพรรคนายพิธากล่าวว่าไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวและเกรงกลัวอะไรคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชนและสมาชิกพรรคคือการทำงานถ้ารู้สึกจิตใจกังวลคงทำงานไม่ได้เหมือนการอภิปรายมาตรา 152 เพราะเราชกสุดหมัดทั้งหมดนายพิธากล่าวอีกว่าจากการฟังความคิดเห็นของทุกพรรคการเมืองไม่มีใครเห็นด้วยกับการยุบพรรคโดยตลอด 20 ปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นการยุบพรรครอบที่ 4-5 ซึ่งต้องดูว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ซึ่งไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลพรรคเดียวแต่เป็นเรื่องของระบบประชาธิปไตยจึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายกลับมาต่อสู้ในระบบชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้และส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าผู้ที่มีอำนาจในการยุบพรรคได้ตั้งคำถามตัวเองหรือไม่ว่ายุบพรรคไปจะได้อะไรซึ่งในระยะสั้นอาจทำให้พรรคที่ถูกยุบอ่อนแอลงทำให้ฝ่ายค้านอันดับหนึ่งอ่อนแอลงแต่ในระยะยาวขณะเดียวกันมันก็เป็นการติดเทอร์โบให้พรรคที่ถูกยุบได้แต้มต่อทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าแค่มันมีคำวินิจฉัยแบบเดิมมามันก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักของโทษเนี่ยมันก็เท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังมีเวลาในการที่จะทำคำต่อสู้คำชี้แจงทางกฎหมายไปในส่วนของเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวไม่รู้สึกเกรงกลัวอะไรคำตอบที่ดีที่สุดที่จะให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนกับสมาชิกพรรคที่เราจะประชุมในวันนี้ก็คือการทำงานเขาก็บอกว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าเราจิตใจทุรนทุรายหรือกังวลเนี่ยมันคงทำงานได้ไม่เหมือนที่พิพาย152ใน2 วันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสสทั้งคนที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ก้าวไกล 1.0 หรือก้าวไกล 2.0 ก็คิดว่าเขาพิพายได้อย่างเต็มที่แล้วก็ชกสุดมาทั้งหมดซึ่งก็ไม่มีใครรู้ผมก็ยังไม่รู้ว่าคนที่มีอำนาจแล้วก็คิดว่าจะยุบพรรคเนี่ยเขาได้ถามตัวเองหรือยังว่ายุบไปแล้วมันได้ขึ้นมา
นะครับมันอาจจะยุบแล้วก็อาจจะทำให้ในระยะสั้นทำให้พวกผมอ่อนแรงลงทำให้ฝ่ายค้านอ่อนแรงลงทำให้ฝ่ายค้านพักการเมืองหายไปในขณะเดียวกันมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่ามันคือการติดเทอร์โบให้กับพวกผมมันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามันยิ่งทำให้ผมได้แต้มต่อทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่ ก่อนหน้านี้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเจ้าของพรรคตัวจริงกล่าวด้วยว่าส่วนตัวไม่คิดว่าการยุบพรรคก้าวไกลจะส่งผลต่อภาพรวมกับประชาธิปไตยในประเทศการยุบพรรคก้าวไกลยิ่งจะทำให้คนไม่พอใจหมดหวังการเมืองในสภาหากคนเริ่มหมดหวังอาจจะเปลี่ยนจากการรณรงค์ไปสู่วิธีอื่นทั้งที่เราควรมีพื้นที่ในสภาเพื่อร่วมกันหาทางออกไม่ว่าจะเห็นเหมือนกันเห็นต่างกันก็ไม่เป็นไรสภาควรเป็นที่ผูกรวมความคิดคนเอาไว้ในสภาแต่ถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบเชื่อว่านายชัยธวัฒน์นายพิธาและนายอภิชาติสิริสุนทรเลขาธิการพรรคยังคงหนักแน่นไม่ท้อถอยจะสืบสานอุดมการณ์พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลต่อไปต่อให้ยุบพรรคก้าวไกลก็ฆ่าอุดมการณ์ไม่ได้ต่อให้ยุบพรรคแต่ก้าวไกลยังไปต่อก้าวไกลยังมีบุคลากรที่มีคุณภาพมีคุณสมบัติมากมายพร้อมนำพาพรรคไปต่อส่วนผู้สนับสนุนพรรคยิ่งยุบพรรคยิ่งจะมีผู้สนับสนุนมากขึ้นสำหรับข้อกังวลหากจะมีการยุบพรรคภายใน60วันสสจะต้องหาสังกัดพรรคใหม่นั้นเราเคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อนที่มีการประเมินว่ามีบุคลากร2ส่วนที่ได้รับผลกระทบไปด้วยคือกรรมการบริหารพรรคกับผู้ที่เสนอชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ตรงนี้ทีหลังควรเขียนกฎหมายเอาไว้ให้ชัดอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เขียนให้ชัดไปเลยไม่ต้องทำให้กำกวมให้คนเข้าใจตรงกันอะไรทำได้ทำไม่ได้ส่วนตัวยังมองว่า44สสที่เสนอแก้ไขกฎหมายมาตราดังกล่าวไม่ควรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ